คลิปนี้เป็นคลิปที่4ของซีรีส์ชุดครอบครัวนายไอจะมาเล่าให้ฟังเรื่องปัญหาการจัดการสินสมรสเรื่องนี้เป็นเรื่องของผัวเมียครับการจัดการสินสมรสเป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดให้ผัวเมียต้องจัดการร่วมกันแต่ปรากฏว่าผัวแอบไปโอนที่ดินที่เป็นสินสมรสให้กับลูกเมียน้อยพอผัวตายไปแล้วเมียก็เลยฟ้องขอให้ยกเลิกเพิกถอนการโอนที่ดินให้แก่ลูกเมียน้อยเลยเกิดเรื่องขึ้นแล้วผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรคำเตือนคลิปวิดีโอชุดนี้นายไอต้องการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายในชีวิตประจำวันของประชาชนโดยนำคำพิพากษาของศาลฎีกามายกเป็นตัวอย่างให้ตัวละครสมมุติเป็นตัวเดินเรื่องไปตามข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาและผลที่เกิดขึ้นแล้วจึงสรุปข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้มีการเผยแพร่ข้อเท็จจริงที่นำมาเผยแพร่ในคลิปวิดีโอชุดนี้อาจแตกต่างไปจากข้อเท็จจริงของแต่ละท่านของแต่ละกรณีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนายไอเป็นเพียงครูกฎหมายนายไอขอแนะนำว่าสำนักงานอัยการสูงสุดได้จัดให้มีพนักงานอัยการเพื่อให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วเรียกว่าพนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายหรือเรียกสั้นๆว่าอัยการสคช.ซึ่งเป็นสำนักงานอัยการประจำอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของศาลจังหวัดทุกศาลเพื่อนๆสามารถปรึกษาได้ทุกที่ทุกสำนักงานทุกจังหวัดที่เพื่อนๆสะดวกเลยครับไม่ได้จำกัดเฉพาะต้องปรึกษาในท้องที่ที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านแต่อย่างใดในกทม.ก็มีเหมือนกันนะครับทุกสำนักงานที่เพื่อนๆสะดวกแต่หากสำนักงานอัยการที่เพื่อนๆไปขอคำปรึกษานั้นไม่มีอัยการสคช.พนักงานอัยการจะแนะนำการขอคำปรึกษาได้ครับบริการของพนักงานอัยการเป็นการให้บริการฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆให้แก่อัยการนะครับและหากเพื่อนๆอยากให้นำเรื่องกฎหมายอื่นมาเล่าให้ฟังบ้างก็เขียนคำแนะนำไว้เลยครับก่อนไปกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเปิดแฟ้มเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อปี 2511 นายปรีชากับนางมาลีแต่งงานและจดทะเบียนสมรสกันมีลูกด้วยกัน3 คนก่อนแต่งงานนายปรีชาก็เคยมีเมียมาก่อนและมีลูกด้วยกันคนหนึ่งชื่อนางสาวสมศรีนายปรีชากับนางมาลีต่างก็เป็นคนขยันทำงานช่วยกันทำกิจการค้าขายจนร่ำรวยเข้าขั้นมหาเศรษฐีพอปี 2520 นายปรีชาได้ซื้อที่ดินแปลงหนึ่งเป็นที่ดินมีเอกสารสิทธิ์ตามโฉนดที่ดินเลขที่ 1234 โดยจดทะเบียนใส่ชื่อนายปรีชาเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวพอปี 2539 นายปรีชาได้จดทะเบียนโอนที่ดินให้แก่นางสาวสมศรีลูกจากมีคนแรกและในวันเดียวกันนั้นนางสาวสมศรีเมื่อได้เป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็ได้นำที่ดินดังกล่าวไปจดทะเบียนจำนองกับธนาคารเพื่อเป็นประกันหนี้เงินกู้ของนางสาวสมศรีที่มีอยู่กับธนาคารแต่แล้วพอปลายปี 2539 นั้นเองนายปรีชาก็ถึงแก่ความตายเมื่อจัดการงานศพของนางปรีชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนางมาลีซึ่งไม่พอใจนายปรีชาผัวของตัวเองในเรื่องที่นายปรีชาได้โอนที่ดินซึ่งเป็นที่ดินที่นายปรีชาได้ซื้อมาในระหว่างสมรสจึงเป็นสินสมรสและเมื่อเป็นสินสมรสการโอนที่ดินอันเป็นสินสมรสให้แก่คนอื่นจะต้องได้รับความยินยอมจากนางมาลีคู่สมรสด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่นายปรีชาได้จัดการโอนที่ดินไปให้แก่นางสาวสมศรีลูกจากเมียคนแรกซึ่งนางมาลีถือว่าเป็นลูกเมียน้อยแม้เป็นลูกของเมียเก่าของนายปรีชาก็ตามเพราะนางมาลีถือว่าตัวเองเป็นเมียของนายปรีชาโดยชอบด้วยกฎหมายนางมาลีจึงได้ยื่นฟ้องนางสาวสมศรีเป็นจำเลยที่1โดยกล่าวอ้างในคำฟ้องว่าแม้นายปรีชาซึ่งมีชื่อเป็นเจ้าของที่ดินเพียงคนเดียวก็ตามแต่ที่ดินแปลงดังกล่าวเป็นที่ดินที่นายปรีชาได้ซื้อมาในระหว่างสมรสกับนางมาลีโจทก์ที่ดินแปลงดังกล่าวจึงเป็นสินสมรสการโอนที่ดินให้แก่นางสาวสมศรีจำเลยที่1โดยไม่ได้รับความยินยอมจากโจทก์ภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายจึงเป็นโมฆะและไม่ผูกพันโจทก์หนังสือให้ความยินยอมที่นายปรีชาใช้อ้างต่อเจ้าพนักงานที่ดินว่านางมาลีภริยาให้ความยินยอมแล้วเป็นหนังสือปลอมที่นายปรีชาทำปลอมขึ้นเป็นปลอมลายมือชื่อของนางมาลีจึงเป็นโมฆะและไม่ผูกพันโจทก์นอกจากนี้นางมาลีก็ได้ยื่นฟ้องธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งเป็นจำเลยที่
โดยกล่าวอ้างในคำฟ้องว่าในเมื่อนางสาวสมศรีซึ่งได้รับโอนที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่1234โดยไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมายนางสาวสมศรีจึงไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินตามกฎหมายการที่นางสาวสมศรีนำที่ดินไปจดทะเบียนจำนองไว้กับธนาคารจำเลยที่2จึงเป็นโมฆะเพราะนางสาวสมศรีไม่ใช่เจ้าของที่ดินตามกฎหมายโดยขอให้ศาลพิพากษาให้นิติกรรมการจดทะเบียนการโอนที่ดินของนายปรีชาให้แก่นางสาวสมศรีตกเป็นโมฆะไม่ผูกพันนางมาลีโจทก์ขอให้เพิกถอนนิติกรรมจดทะเบียนโอนที่ดินของนายปรีชาโดยขอให้ศาลพิพากษาให้นิติกรรมการจดทะเบียนจำนองที่ดินของนางสาวสมศรีตกเป็นโมฆะแล้วใส่ชื่อนายปรีชาเป็นเจ้าของที่ดินตามเดิมกับให้จำเลยทั้งสองร่วมกันโอนสิทธิในที่ดินแปลงดังกล่าวกลับเป็นชื่อนายปรีชาโดยปราศจากภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นด้วยค่าใช้จ่ายของจำเลยทั้งสองเองหากจำเลยทั้งสองไม่ปฏิบัติตามให้ถือเอาคำพิพากษาเป็นการแสดงเจตนาแทนหากโอนไม่ได้ให้จำเลยทั้งสองชดใช้ค่าเสียหายแก่นางมาลีโจทก์เป็นเงิน1 ล้านบาทพร้อมทั้งดอกเบี้ยอัตรา10%ต่อปีของต้นเงินจำนวนดังกล่าวนับแต่วันถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จนางสาวสมศรีเมื่อได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องแล้วไม่ยอมแพ้ได้ยื่นคำให้การต่อสู้คดีว่านางสาวสมศรีเป็นลูกของนายปรีชาคนหนึ่งเกิดจากมีคนแรกของนายปรีชาซึ่งได้จดทะเบียนสมรสกันที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่1234เป็นที่ดินที่มีชื่อนายปรีชาเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวจึงไม่ใช่สินสมรสระหว่างนายปรีชากับนางมาลีถ้าหากที่ดินแปลงดังกล่าวเป็นสินสมรสการทำนิติกรรมการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินระหว่างนายปรีชากับจำเลยที่1นั้นนางมาลีโจทก์ก็ได้มีหนังสือให้ความยินยอมให้นายปรีชาโอนที่ดินอันเป็นสินสมรสให้แก่จำเลยที่1แล้วนิติกรรมการโอนที่ดินให้แก่จำเลยที่1จึงสมบูรณ์และชอบด้วยกฎหมายแล้วนางมาลีโจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการโอนที่ดินระหว่างนายปรีชากับจำเลยที่1ได้นางสาวสมศรีจำเลยที่1ยังได้ให้การต่อไปว่าเมื่อจำเลยที่1ได้รับโอนที่ดินจากนายปรีชาโดยชอบแล้วจำเลยที่1ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินย่อมทำนิติกรรมจำนองที่ดินแปลงดังกล่าวกับธนาคารจำเลยที่2ได้โดยชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกันขอให้ศาลพิพากษายกฟ้องส่วนธนาคารจำเลยที่2ได้ให้การว่านางสาวสมศรีจำเลยที่1ได้รับโอนที่ดินมาจากนายปรีชาโดยชอบจำเลยที่1ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินจึงทำนิติกรรมจำนองที่ดินแปลงดังกล่าวกับธนาคารจำเลยที่2ได้โดยชอบด้วยกฎหมายจำเลยที่2ได้สิทธิจำนองที่ดินมาโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนนางมาลีโจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมจำนองที่ดินระหว่างจำเลยทั้งสองได้ขอให้ศาลพิพากษายกฟ้องคดีนี้สู้กันมาถึง3 ศาลในที่สุดวันตัดสินชะตาก็มาถึงศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้คู่ความคือฝ่ายนางมาลีโจทก์กับจำเลยทั้งสองศาลฎีกาตัดสินโดยย่อว่าโจทก์เป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายปรีชานายปรีชาได้ที่ดินพิพาทมาเมื่อปี2520อันเป็นเวลาภายหลังที่บัพ5แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ได้ตรวจชำระใหม่พุทธศักราช2519ใช้บังคับแล้วที่ดินพิพาทจึงไม่เป็นสินบริคลแต่เป็นสินสมรสตามบทบัญญัติที่ใช้บังคับอยู่ในขณะที่ได้ที่ดินพิพาทมานายปรีชามีทรัพย์สินเป็นที่ดินราคาหลายร้อยล้านบาทเมื่อเทียบกับที่ดินพิพาทที่ยกให้แก่จำเลยที่1บุตรของนายปรีชากับภริยาคนก่อนซึ่งมีราคาเพียงเล็กน้อยทั้งนายปรีชาก็เคยยกที่ดินให้แก่บุตรทั้ง3คนที่เกิดกับโจทก์การยกที่ดินพิพาทดังกล่าวให้แก่จำเลยที่1จึงเป็นการยกให้แก่บุตรทุกคนอย่างเสมอกันตามกำลังทรัพย์ของผู้ยกให้จึงเป็นการให้โดยเสน่หาที่พอสมควรแก่ฐานานุรูปของครอบครัวหรือตามหน้าที่ทำจัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1476อนุมาตรา5แม้โจทก์จะไม่ให้ความยินยอมก็ฟ้องเพิกถอนการให้โดยเสน่หาระหว่างนายปรีชากับจำเลยที่1ไม่ได้ฟังแล้วยังไม่เข้าใจงงครับงงที่นี้เรามาดูกันสิว่าศาลฎีกาตัดสินคดีนี้ว่าอย่างไรเราแยกแยะประเด็นได้เป็นข้อดังนี้ข้อที่1นางมาลีโจทก์ฟ้องและแก้ไขคำฟ้องขอให้พิพากษาว่านิติกรรมการจดทะเบียนให้ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่1234ระหว่างนายปรีชากับนางสาวสมศรีจำเลยที่1และนิติกรรมการจำนองที่ดินระหว่างนางสาวสมศรีจำเลยที่1กับธนาคารจำเลยที่2
ซึ่งทำขึ้นเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2539 ตกเป็นโมฆะไม่ผูกพันนางมาลีโจทก์ขอให้เพิกถอนนิติกรรมจดทะเบียนให้ที่ดินและนิติกรรมจำนองที่ดินดังกล่าวโดยโจทก์ขอให้เพิกถอนชื่อนางสาวสมศรีจำเลยที่ 1และธนาคารจำเลยที่ 2ออกจากโฉนดที่ดินแปลงดังกล่าวแล้วใส่ชื่อนายปรีชาเป็นเจ้าของผู้มีกรรมสิทธิ์ตามเดิมให้จำเลยทั้งสองร่วมกันโอนสิทธิ์ในที่ดินตามโฉนดที่ดินแปลงดังกล่าวกลับเป็นชื่อนายปรีชาโดยปราศจากภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นด้วยค่าใช้จ่ายของจำเลยทั้งสองเองหากจำเลยทั้งสองไม่ปฏิบัติตามให้ถือเอาคำพิพากษาเป็นการแสดงเจตนาของจำเลยทั้งสองแทนหากโอนไม่ได้ให้นางสาวสมศรีจำเลยที่ 1ใช้ค่าเสียหายแก่นางมาลีโจทก์เป็นเงิน1 ล้านบาทพร้อมทั้งดอกเบี้ยอัตรา10%ต่อปีของต้นเงินจำนวนดังกล่าวนับแต่วันถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จข้อที่ 2นางสาวสมศรีจำเลยที่ 1และธนาคารจำเลยที่ 2ให้การขอให้ยกฟ้องศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องค่าราชาธรรมเนียมให้เป็นพักนางมาลีโจทก์ยื่นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนค่าราชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพักนางมาลีโจทก์ยื่นฎีกาข้อที่ 3ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงรับฟังได้ในเบื้องต้นตามที่คู่ความไม่โต้แย้งกันในชั้นฎีกานี้ว่านางมาลีโจทก์จดทะเบียนสมรสกับนายปรีชาเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2511โดยไม่ได้ทำสัญญาก่อนสมรสตามใบสำคัญการสมรสนายปรีชาถึงแก่ความตายเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2539 ตามใบมรณบัตรนางสาวสมศรีเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของนายปรีชาซึ่งเกิดจากมีคนก่อนเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2520 นายปรีชาซื้อที่ดินโดยลงชื่อนายปรีชาแต่เพียงผู้เดียวต่อมามีเอกสารระบุว่าเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2539 นายปรีชาและนางสาวสมศรีจำเลยที่ 1มอบอำนาจให้ทนายความตามหนังสือมอบอำนาจไปทำนิติกรรมโอนที่ดินพิพาทให้แก่นางสาวสมศรีจำเลยที่ 1โดยใช้หนังสือมอบอำนาจเป็นหลักฐานในการจดทะเบียนโอนและในวันเดียวกันนางสาวสมศรีจำเลยที่ 1นำที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ 1234ไปทำสัญญาจำนองเป็นประกันหนี้ที่นางสาวสมศรีจำเลยที่ 1มีต่อธนาคารจำเลยที่ 2ข้อที่ 4คดีมีปัญหาที่จะวินิจฉัยตามฎีกานางมาลีโจทก์ประการแรกว่านางมาลีโจทก์มีอำนาจฟ้องเพิกถอนนิติกรรมยกให้โดยเสน่หาระหว่างนายปรีชากับนางสาวสมศรีจำเลยที่ 1หรือไม่ศาลเห็นว่านางมาลีและนายปรีชาได้ที่ดินพิพาทมาเมื่อปี 2520อันเป็นเวลาภายหลังที่บทบัญญัติบัพ 5แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ได้ตรวจชำระใหม่พุทธศักราช 2519ใช้บังคับแล้วที่ดินพิพาททั้งสองแปลงจึงไม่เป็นสินบริคลนายไอขออธิบายตรงนี้ก่อนครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เป็นกฎหมายหลักของไทยที่กำหนดเรื่องสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบของบุคคลไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลโดยแบ่งออกเป็นส่วนๆเรียกว่าบัพตามเรื่องของเราเป็นบัพที่ 5เรื่องครอบครัวครับซึ่งบัญญัติไว้นานแล้วเมื่อปี 2477มาแก้ไขเพิ่มเติมครั้งใหญ่เมื่อปี 2519โดยให้ยกเลิกกฎหมายตามบัพ 5เดิมทั้งหมดแล้วใช้กฎหมายใหม่แทนตามกฎหมายเดิมบัญญัติไว้ว่าสินบริคลคือสินเดิมและสินสมรสทีนี้ตามกฎหมายเดิมกำหนดให้สามีเป็นผู้จัดการสินบริคลตามกฎหมายเดิมกำหนดไว้เป็นหลักเลยว่าผัวเท่านั้นเป็นคนจัดการสินสมรสอ้าวแล้วมีข้อยกเว้นไหมอ๋อมีครับเว้นแต่ในสัญญาก่อนสมรสจะได้กำหนดให้ภริยาเป็นผู้จัดการหรือให้จัดการร่วมกันซึ่งเป็นตามเรื่องของเรานี่แหละทีนี้สัญญาก่อนสมรสเป็นหนังสือสัญญาที่คู่สมรสจะต้องตกลงกันไว้ในเรื่องทรัพย์สินเป็นพิเศษก่อนจดทะเบียนสมรสหรือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสามีภริยาในเรื่องทรัพย์สินนั้นแล้วแนบท้ายไว้ในทะเบียนสมรสด้วยตามเรื่องของเรานางมาลีและนายปรีชาได้ที่ดินพิพาทมาเมื่อปี 2520อันเป็นเวลาภายหลังที่บทบัญญัติบัพ 5แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ได้ตรวจชำระใหม่พุทธศักราช 2519ใช้บังคับแล้วจึงไม่เป็นสินบริคลแต่เป็นสินสมรสตามบทบัญญัติที่ใช้บังคับอยู่ในขณะได้ที่ดินพิพาทมาโดยตามกฎหมายใหม่คือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1474 บัญญัติว่าสินสมรสได้แก่ทรัพย์สินอนุมาตรา 1ที่คู่สมรสได้มาระหว่างสมรสอนุมาตรา 2ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างสมรสโดยพินัยกรรมหรือโดยการให้เป็นหนังสือเมื่อพินัยกรรม
หรือหนังสือยกให้ระบุว่าเป็นสินสมรสอนุมาตรา3ที่เป็นดอกผลของสินส่วนตัวโดยวรรค 2บัญญัติว่าถ้ากรณีเป็นที่สงสัยว่าทรัพย์สินอย่างหนึ่งเป็นสินสมรสหรือมิใช่ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นสินสมรสแล้วที่นี้สินสมรสตามภาษาชาวบ้านคืออะไรบ้างล่ะตามกฎหมายแล้วสินสมรสคือทรัพย์สินทั้งหลายที่ได้มาภายหลังการจดทะเบียนสมรสแล้วเช่นเงินเดือนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือของทั้งสองฝ่ายเงินโบนัสของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือของทั้งสองฝ่ายเงินค่าเช่าทรัพย์สินที่ได้รับจากทรัพย์สินส่วนตัวของแต่ละฝ่ายดอกเบี้ยที่ได้รับจากทรัพย์สินส่วนตัวของแต่ละฝ่ายซึ่งรวมทั้งทรัพย์สินส่วนตัวและทรัพย์มรดกที่ได้ระบุว่าให้เป็นสินสมรสตั้งแต่ตอนจดทะเบียนสมรสและยังมีอื่นๆอีกมากมายครับตามเรื่องของเรานางมาลีโจทก์กับนายปรีชาไม่ได้ทำสัญญากันไว้ในเรื่องทรัพย์สินเป็นพิเศษก่อนสมรสจึงต้องบังคับตามบทบัญญัติบัพ5แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ได้ตรวจชำระใหม่พุทธศักราช 2519 มาตรา 1476 อนุมาตรา 5 อันเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับในขณะทำนิติกรรมยกให้เรามาดูกันว่ากฎหมายใหม่บัญญัติไว้ยังไงตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1476 บัญญัติหลักไว้ว่าสามีและภริยาต้องจัดการสินสมรสร่วมกันหรือได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งแตกต่างจากกฎหมายเดิมใช่ไหมครับโดยกำหนดให้การทำสัญญาที่ต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งต้องเป็นการจัดการสินสมรสที่มีความสำคัญย้ำนะครับจัดการสินสมรสเฉพาะที่มีความสำคัญเท่านั้นมี8อย่างด้วยกันครับแล้วการจัดการสินสมรสที่ต้องจัดการร่วมกันของสามีภริยาหรือต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งในเรื่องนี้เป็นอะไรบ้างล่ะก่อนไปถึงเรื่องการจัดการสินสมรสที่ต้องได้รับความยินยอมของคู่สมรสนายไอจะขออธิบายคำว่าการจัดการสินสมรสก่อนนะครับคำว่าการจัดการสินสมรสนั้นเป็นภาษากฎหมายครับภาษาชาวบ้านก็คือการทำสัญญากันหรือภาษากฎหมายเรียกอีกอย่างว่าการทำนิติกรรมทีนี้การจัดการสินสมรสที่ต้องได้รับความยินยอมของคู่สมรสตามกฎหมายกำหนดไว้8อย่างคือสัญญาอย่างที่1การทำสัญญาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือการจัดการเกี่ยวกับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นเช่นบ้านคอนโดตึกแถวเป็นต้นการสัญญาตามข้อนี้ได้แก่สัญญาการขายที่ดินการแลกเปลี่ยนที่ดินการขายฝากที่ดินการให้เช่าซื้อที่ดินการจำนองที่ดินการปลดจำนองที่ดินหรือการโอนสิทธิจำนองที่ดินบ้านเช่าคอนโดตึกแถวเป็นต้นซึ่งรวมทั้งสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้ด้วยนะครับแล้วมีตัวอย่างสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้บ้างไหมมีครับที่เรารู้จักกันดีก็คือรถยนต์ยังไงล่ะครับหรือเครื่องจักรหรือเรือขนาดใหญ่ก็จำนองได้นะสัญญาอย่างที่2คือการก่อตั้งหรือกระทำให้สุดสิ้นลงทั้งหมดหรือแต่บางส่วนซึ่งภาระจำยอมสิทธิอาศัยสิทธิเหนือพื้นดินสิทธิเก็บกินหรือภาระติดพันในที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์สัญญาตามข้อนี้เป็นเรื่องที่นายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปครับสัญญาอย่างที่3คือการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์คือที่ดินบ้านเช่าคอนโดตึกแถวเป็นต้นโดยทำสัญญากันเกินกว่า3 ปีสัญญาอย่างที่4คือการให้กู้ยืมเงินคือการทำสัญญากู้ยืมเงินทำสัญญาเช่าซื้อหรือการไปเป็นหนี้เขานั่นเองสัญญาอย่างที่5คือการให้โดยเสน่หาคือการให้ไปเฉยๆไม่ได้ต้องการผลตอบแทนหรือการให้เปล่าๆยังไงล่ะครับการให้โดยเสน่หาหรือการให้เปล่าๆเนี่ยผัวหรือเมียจะทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้เลยเหรอไม่ถึงขนาดนั้นครับมันต้องมีข้อยกเว้นกันบ้างล่ะคือการให้ที่พอควรแก่ฐานานุรูปของครอบครัวคือการให้ตามฐานะการให้ที่เป็นการให้เพื่อการกุศลการให้เพื่อการสังคมหรือการให้ตามหน้าที่ทำสัญญาเป็นการให้ตามหน้าที่ตามศีลธรรมธรรมเนียมปฏิบัติหรือการให้ตามประเพณีวัฒนธรรมการให้โดยเสน่หาเหล่านี้ต้องเป็นการให้ตามสมควรนะครับไม่ใช่การให้กันจนหมดเนื้อหมดตัวสัญญาอย่างที่6การทำสัญญาประนีประนอมยอมความเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปเหมือนกันครับสัญญาอย่างที่7การมอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัยในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เท่าที่นายไอเห็นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประกันภัยแล้วจะเอามาเล่าให้ฟังกันต่อไปครับสัญญาอย่างที่8การนำทรัพย์สินอย่างเช่นเงินสดที่ดินเงินฝากในธนาคารสลากออมสินหรือทรัพย์สินอย่างอื่น
ไปเป็นประกันหรือหลักประกันต่อเจ้าพนักงานหรือศาลซึ่งก็คือการเอาทรัพย์สินไปเป็นหลักทรัพย์เพื่อประกันตัวผู้ต้องหาต่อพนักงานสอบสวนหรือตำรวจหรือใช้เป็นหลักประกันตัวจำเลยต่อศาลยังไงล่ะครับแต่ถ้าการทำสัญญาที่ไม่ใช่สัญญาทั้ง8อย่างนี้สามีหรือภริยาสามารถจัดการได้เองเลยหรือแอบจัดการทำสัญญาโดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งเลยก็มีนะครับข้อที่5ศาลเห็นว่านายปรีชามีทรัพย์สินเป็นที่ดินราคาหลายร้อยล้านบาทเมื่อเปรียบเทียบกับราคาที่ดินพิพาทที่ยกให้แก่นางสาวสมศรีจำเลยที่1ที่ดินพิพาทจะมีราคาเพียงเล็กน้อยเพียง1 ล้านบาททั้งนายปรีชาก็เคยยกที่ดินให้แก่บุตรที่เกิดกับนางมาลีโจทย์ทั้ง3คนเหมือนกันการยกที่ดินพิพาทดังกล่าวให้แก่นางสาวสมศรีจำเลยที่1จึงเป็นการยกให้แก่บุตรทุกคนอย่างเสมอกันตามกำลังทรัพย์ของนายปรีชาผู้ให้จึงเป็นการยกให้โดยเสน่หาที่พอสมควรแก่ฐานานุรูปของครอบครัวหรือตามหน้าที่ทำสัญญาแล้วตามมาตรา 1476 อนุมาตรา 5 ข้อที่ 6 แม้นางมาลีโจทย์จะไม่ได้ให้ความยินยอมนางมาลีโจทย์ก็ฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการยกให้โดยเสน่หาระหว่างนายปรีชากับนางสาวสมศรีจำเลยที่1ไม่ได้การยกให้โดยเสน่หาของนายปรีชาจึงมีผลสมบูรณ์ทำให้นางสาวสมศรีจำเลยที่1เป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยชอบด้วยกฎหมายจึงไม่จำต้องวินิจฉัยว่านางมาลีโจทย์ลงลายมือชื่อในช่องพยานในหนังสือมอบอำนาจนั้นเป็นการให้ความยินยอมหรือไม่เพราะไม่มีผลต่อรูปคดีข้อที่ 7 เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่านางสาวสมศรีจำเลยที่1ได้รับการยกให้ซึ่งที่ดินพิพาทโดยชอบและเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ที่ดินที่แท้จริงแล้วนางสาวสมศรีจำเลยที่1ย่อมจำนองที่ดินพิพาทตามโฉนดที่ดินเลขที่1234ได้และธนาคารจำเลยที่2ย่อมรับจำนองไว้โดยชอบด้วยจำเลยที่2จึงไม่ต้องรับผิดไถ่ถอนจำนองจึงไม่จำต้องวินิจฉัยว่าธนาคารจำเลยที่2กระทำการโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนหรือไม่และที่ดินพิพาทมีราคาเพียงใดที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องนางมาลีโจทย์มานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของนางมาลีโจทย์ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนคือยกฟ้องคดีของนางมาลีทั้ง3ศาลสรุปคือถ้าผัวได้ให้ทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสให้แก่ลูกจากเมียเก่าแม้จะแอบทำโดยไม่ได้รับความยินยอมถ้าเป็นการให้ตามสมควรแก่ฐานะเป็นการให้โดยเสน่หาตามหน้าที่ทำสัญญาแล้วก็ฝ่ายเมียจะฟ้องขอให้เพิกถอนไม่ได้ครับสุดท้ายเพื่อนๆฟังจบแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นายไอขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับอ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1451/2558 หมายเหตุตัวละครในเรื่องนี้เป็นตัวละครที่นายไอสมมุติขึ้นเองครับและเป็นสถานการณ์สมมุติเช่นเดียวกันโดยพฤติการแห่งคดีเป็นการเดินเรื่องตามแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาคลิปต่อไปนายไอจะมาเล่าซีรีส์อะไรติดตามคลิปต่อไปนะครับหากเพื่อนๆสนใจตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นายไอได้นำเอาตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อมาลงไว้ในคำบรรยายใต้คลิปแล้วสามารถเปิดดูได้เลยนะครับก่อนจากกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับปิดแฟ้ม